ริเวณชายหาดในช่วงหน้ามรสุมของทุกปีมักจะมีข่าวการจมน้ำเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวจากการลงเล่นน้ำทะเลโดยไม่สนใจคำเตือนของเจ้าหน้าที่ที่มีการปักธงแดงเป็นสัญลักษณ์ว่าห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดผมอยากรณรงค์ให้ทุกๆคนไม่ว่าไทยหรือเทศทำความเข้าใจและปฏิบัติตามสัญลักษณ์บนภาพอื่นนี้อย่างเคร่งครัดเราไม่เคยรู้สึกกินเลยเมื่อต้องเห็นการสูญเสียเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของคุณและคนที่คุณรักสังเกตธงแดงบริเวณชายฝั่งก่อนลงเล่นน้ำในทะเลเถอะครับ